วัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูจะมาสอนการทำพวงกุญแจจากดินเบาครับอันนี้คือพวงกุญแจที่เราทำได้ครับแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นี่ก็จะมีเป็นรูปปลาวาฬกับรูปปลาหมึกครับอุปกรณ์ที่เราก็จะต้องมีก็จะเป็นพวงกุญแจและต้องมีดินเบาครับแล้ววันนี้ครูจะมาสอนการทำพวงกุญแจเป็นรูปกระต่ายเดี๋ยวเราทำกันเลยเอาตรงนี้ไว้ข้างๆก่อนขั้นตอนแรกเราก็จะใช้สีขาวก่อนนะครับเราจะทำตัวใหญ่ๆเอาประมาณนี้ตอนแรกเราก็ต้องทำให้มันเป็นวงกลมก่อนแล้วก็ต้องทำให้มันเหมือนเป็นสามเหลี่ยมแต่ก็ต้องกลมเอาอีกนิดนึงมันก็จะได้ประมาณนี่ก็จะได้ประมาณนี้ครับต่อไปเราก็จะทำหูสีขาวตอนแรกเราก็ต้องทำเป็นวงกลมเหมือนกันเราก็ต้องทำจับเหมือนจีบแล้วก็เอานิ้วโป้งชนกันแบบนี้แล้วก็เอาวางไว้ตรงนี้ไหนดูสิวางคู่กันก่อนวางคู่กันครับจะได้แบบนี้แล้วก็เอาติดแบบนี้เดี๋ยวจะทำแบบนี้ติดสองข้างก็จะได้แบบนี้กระต่ายน้อยเริ่มเป็นกระต่ายแล้วต่อไปก็จะทำเท้าเขาข้อดีของดินเบานะคะเวลาเราเอามาประกอบกันเขาก็จะติดเลยนะคะต้องใช้เท้าแล้วมันก็ไม่ติดใช่ครับทำแบบนี้ครับไม่เท่ากันทำไมเทียบกันดูสิโอ้โหเท่ากันเลยเท่าไหมเท้าใหญ่แบบนี้เราก็จะเอาที่ปักแล้วเราก็จะเอาเหลืองเป็นอะไรอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ในการตกแต่งแล้วก็มาขีดตรงนี้3ขีดกดลงไปเลยฟีบกดไปทุกเท้านะครับ3 อันพี่ภูกดลึกหน่อยได้โอเคแล้วก็ทำจุดไว้เพื่อจะใส่ตานะคะปากต่อไปทำตาสีดำเราจะทำจมูกสีชมพูแล้วก็ใส่ตาสีดำทำตากลมๆเล็กๆก่อนลูกวัดให้เท่ากันก่อนทำคู่ทำดวงตา2 อันกลมๆเล็กๆให้เท่ากันก่อนเท่ายังไหนดูสิเท่ากันแล้วครับแล้วก็ติดตรงจุดที่เรามาร์กไว้นะครับใช่ก็จะได้แบบนี้ต่อไปเป็นจมูกสีชมพูเราจะใช้สีชมพูอันนี้ชมพูทำสวยๆก็เอาเล็กจมูกมันต้องเล็กๆประมาณเท่าตาแต่เล็กกว่าตานิดนึงไปให้ตรงนะไหนสิเอามาลูกจ๋าหันหน้าว้าวก็เป็นกระต่ายละต่อไปเราจะทำโบขั้นตอนสุดท้ายคือทำโบให้กระต่ายทำแบบไหน ตอนแรกมันก็ต้อง
ต้องทำเป็นวงกลมเท่ากันก่อนแบ่งก่อน ใหญ่ไปไหมลูกโบอะเอาเล็กหน่อยไหม มานี้ได้ไหม เล็กๆอีกนิดหนึงอันเนี้ยมันแบนอันนี้มันกดอ่ากดที่กดเท่ากันหรือยังเดี๋ยวนี้เอาตรงปลายมุมสามเหลี่ยมชนกันลูก แบบนี้ ครับชนกันต่อกัน ต่อไปเราก็จะทำตรงกลางเป็นจุด เป็นจุดตรงกลางเล็กๆกลมๆแปะลงไปชึบ ติดมือ เบี้ยวอีก แล้วเราก็จะเอามาติดตรงหูกระต่ายของเรา ใช่ติ๊ดจะได้แบบนี้จิ้ม เจ้า น่ารัก เจ้ากระต่ายน้อย แล้วเราก็จะติดพวงกุญแจ ใช่หนูเอาวางลงก่อน ติดตรงไหน เอาวางลงก่อน ติดตรงไหนดี เสียบตรงข้างหลังระหว่างหูกับระหว่างหูเขาเด็ดตรงนี้นะคะเราจะเสียบครับเสียบให้ตรงเลยพี่ก็เสียบไปจิ๊บ โอเค จิ๊บนี่ก็เสียบไปแล้วเราก็ รอให้แห้ง เสร็จแล้วนะคะ ง่ายนิดเดียวเอง นี่นะคะ นี่เป็นแบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ง่ายมาก นะคะเราก็ต่อไปเราก็ต้องรอให้ ให้ แห้ มันแห้ง ง ไม่ต้องติดกาว รอให้แห้งก่อนนะคะ ง่ายไหมง่ายเนอะทำง่ายจังเลย ใช่แล้วก็ อยู่ที่บ้านว่างๆสามารถทำได้ ทำกัน นะ ได้ นะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆทำตัวเล็กๆก็น่ารักนี่ ตัวเล็กๆก็น่ารักตัวใหญ่ก็น่ารักทำเป็น นี่ ค มี รอบ สี ค ช รัว ม ได้ พูใช่ ทำสีอื่นได้ หรือว่าทำเป็นสัตว์อื่นๆก็ได้ นะครับแต่วันนี้พี่ปูสอนทำ ทำกระต่าย กระต่ายน้อยเนาะค่ะผม น้องครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายครอบครัวกระต่าย